หนังสือเล่มหนา การเวลาและผู้คน ของมิซึโยะ คาคุตะ แปลโดย อังสนา ธาดาประภากร จากสำนักพิมพ์พิโกโลค่ะ หนังสือเล่มบางๆเล่มนี้ถูกแบ่งออกเป็นเรื่องสั้น 9 เรื่อง เล่าเรื่องของตัวละครที่แตกต่างกันออกไป สิ่งที่เชื่อมโยงตัวละครเหล่านี้ไว้ด้วยกัน คือเรื่องราวของผู้คนและหนังสือที่ก้าวข้ามผ่านกาลเวลา สมกับชื่อหนังสือเล่มหนา การเวลาและผู้คนเลยค่ะ เรื่องสั้นแต่ละเรื่องในเล่มนี้สั้นมาก จนเหมือนแทบจะไม่มีพล็อตเป็นชิ้นเป็นอัน แค่เล่าเรื่องเรื่อยๆจบในตอนไม่เกี่ยวเนื่องกัน แต่ถึงแม้จะบอกว่าดูเรื่อยๆจนเหมือนไม่มีพล็อต แต่เรากลับคิดว่าผู้เขียนวางพล็อตเอาไว้แล้ว เรื่องสั้นในแต่ละตอนถูกวางแผนเอาไว้อย่างแยบยล ทั้งตอนเริ่ม ตอนเล่า และตอนจบ ไม่ใช่เรื่องราวที่อ่านไปอย่างเรื่อยเปื่อย แต่เป็นเรื่องที่ถูกปูถูกตบให้จบอย่างเหมาะสม และมีผลต่อหัวใจ เราชอบตอนแรกเป็นพิเศษ และมันมีผลทำให้เราชอบเล่มนี้ไปทั้งเล่ม เล่มแรกเล่าถึงตอนที่ฉันอายุ 18 ปี เธอตัดสินใจขายหนังสือที่สะสมไว้จนเกลี้ยง เพราะต้องหมุนเงินมาใช้ดำรงชีวิตในแต่ละวัน ตอนที่ตั้งใจจะขายหนังสือเล่มหนึ่ง คุณลุงคนขายถามย้ำแล้วย้ำอีกว่าจะขายจริงๆหรือ ทั้งที่มันก็เป็นหนังสือที่หาได้ทั่วไป ไม่ใช่ของแรอย่างหนังสือที่พิมพ์ครั้งแรก หรือหนังสือที่เขียนโดยนักเขียนที่เสียชีวิตไปแล้วอะไรแบบนั้น เรื่องนี้มีความพรหมลิขิตนิดๆบังเอิญหน่อยๆเบาๆน่ารักยิ้มๆประเด็นที่นำเสนอน่าสนใจดี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวละครเวอร์มาก สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับเราเลยสักครั้งในชีวิตกลับเกิดขึ้นกับตัวละครในเล่มนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกจนน่าอิจฉา สิ่งที่เกิดขึ้นในหนังสือเล่มนี้เป็นสิ่งที่เราคาดหวังลึกๆว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราในสักวัน กว่าจะเติบโตมาจนมีบ้านที่มีห้องสมุดมั่นคง เราเองก็เคยระหกระเหินทำหนังสือที่รักหล่นหายระหว่างรายทาง เมื่อตอนที่ยังเด็กกว่านี้เราผูกพันและคิดถึงมันมากๆ แต่เมื่อผ่านเวลามาจนถึงป่านนี้ก็แทบจำไม่ได้แล้วว่ามีเล่มไหนบ้าง ถึงอย่างนั้นความหวังลึกๆในใจที่ว่านั้นก็ยังไม่เคยเลือนหายไป นอกจากตอนแรกที่เราชอบมากยังมีส่วนเล็กส่วนน้อยในตอนอื่นๆอีกที่เราชอบตอนที่ตัวละครหนักใจในการเลือกหยิบหนังสือบนชั้นลงมาใส่กล่องต้องมานั่งไล่ดูทีละเล่มว่าเล่มไหนของเราเล่มไหนของแฟนใช่แล้วทั้งสองคนกำลังจะเลิกกันตอนที่ย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วกองหนังสืองอกเงยทั้งคู่เคยจินตนาการเอาไว้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้คงจะยืดยาวออกไปไม่มีวันสิ้นสุดแต่แล้วมันก็สิ้นสุดคนสองคนที่มีรสนิยมคล้ายกันชอบอ่านหนังสือแนวเดียวกันและมีหนังสือซ้ำกันอยู่หลายเล่มการค่อยๆเลือกทีละเล่มเพื่อที่จะลาจากมันเป็นฉากเป็นพล็อตที่ทำให้เราเข้าไปมีความรู้สึกร่วมกับตัวละครได้ดีจังหรืออย่างตอนที่ตัวละครเปิดเจอจดหมายที่ถูกสอดไว้ในหนังสือเล่มที่ถูกวางทิ้งไว้ในเรียวกังแห่งหนึ่งเธอแอบเปิดจดหมายฉบับนั้นออกอ่านแล้วความทรงจำของเจ้าของจดหมายกับของตัวเองก็ซ้อนทับกันมันเป็นความรู้สึกแบบเดจาวูที่พอผ่านไปนานๆเรามักจะคิดว่าตกลงแล้วอะไรเกิดขึ้นจริงบ้างแล้วอะไรคือสิ่งที่เราคิดขึ้นมาเองตอนที่ย้ายบ้านมาเรียนในโตเกียวแล้วมีหนังสือที่ไม่คุ้นตาติดมาด้วยและหรือบางครั้งหนังสือก็เป็นตัวการนำโชคร้ายมาให้เราชอบที่ผู้เขียนทำให้เราได้ติดตามตัวละครที่กำลังเติบโตแต่ละตอนที่รวมกันเป็นเพียงเรื่องสั้นๆแต่เรื่องสั้นเพียงไม่กี่หน้านั้นถูกถมเต็มไปด้วยเรื่องราวมากมายและบางครั้งคืนวันก็ผ่านเลยหลายปีไปอย่างรวดเร็วเราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงด้วยการอ่านบทตอนสั้นๆเพียงไม่กี่หน้าชีวิตหลากหลายแบบทั้งการเริ่มต้นและตอนจบให้ความรู้สึกอิ่มเอมอีกตอนที่ชอบมากๆคือเรื่องที่เล่าถึงแถวมหาวิทยาลัยที่ญี่ปุ่นมีร้านขายหนังสือเก่าอยู่หลายร้านมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งที่วนเวียนเข้าร้านนั้นออกร้านนี้มันเป็นหนังสือที่ไม่ค่อยสนุกของนักเขียนชื่อไม่ค่อยดังความพิเศษคือช่วงท้ายๆก่อนจะถึงปกหลังของเล่มจะมีรอยขีดเขียนต่อๆกันเป็นเหมือนกลอนเปล่าและบางครั้งก็ดูเหมือนคำพูดลอยๆเช่นแมวร้านซูชิ
พอเกาท้องแล้วมันจะนอนหงายอะไรแบบนั้นเขียนอัดไว้จนแน่นไปหมดเป็นหนังสือที่เต็มไปด้วยลายมือของผู้คนมากมายเหมือนถูกซื้อมาเพื่อเขียนข้อความพวกนั้นแล้วก็ขายต่อกันไปเรื่อยๆฟังดูคล้ายๆกลอนที่เขียนบนประตูห้องน้ำสาธารณะสมัยก่อนมันมีเสน่ห์บางเรื่องก็เล่าถึงการตามหาหนังสือที่ค้างคาใจเล่มสุดท้ายในชีวิตตอนที่อ่านจบแล้วไปอ่านรีวิวเราเจอคนที่เฉยๆกับหนังสือเล่มนี้เยอะมากทีแรกนึกว่าจะเจอคนที่ชอบมากกว่าไม่ชอบแต่เข้าใจว่าสิ่งที่พบเจอสั่งสมกันมาของแต่ละคนคงมีผลต่อความชอบไม่ชอบหนังสือแต่ละเล่มและเมื่อเวลาผ่านไปถ้าเราแต่ละคนได้กลับมาอ่านหนังสือเล่มนี้อีกครั้งความรู้สึกก็คงจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบเดียวกับที่ตอนหนึ่งในหนังสือเล่มนี้บอกแปลกดีที่ความทรงจำคนเรามักจะบิดเบี้ยวไปจากความจริงความทรงจำที่มีหรือสัมผัสได้จากหนังสือเล่มหนึ่งเป็นคนละเรื่องกับที่มันเป็นและตอนที่อ่านรีวิวหนังสือเล่มเดียวกันจากคนอื่นเราก็ได้รับรู้สัมผัสที่แตกต่างออกไปอีกราวกับเป็นหนังสือคนละเล่มการอ่านหนังสือนี่สนุกดีนะ